สวัสดีค่ะทุกคนขอโทษที่ห่างหายไปนานนะคะช่วงนี้ก็คืองานเยอะมากๆนะคะแต่ยังไงก็ตามนะคะวันนี้ตาก็กลับมาแล้วนะคะแล้วก็จะมารีวิวนิยายวายเรื่องในน้ำมีปลาในนามีคุณของนักเขียนซีเรส17เรื่องนี้นะคะแบบน่ารักมากๆนะคะตากชอบที่เซตติ้งของเรื่องนี้นะคะคือไม่ได้อยู่ในเมืองแล้วนะเรื่องนี้เซตติ้งจะอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะโดยตอนอ่านนิยายเรื่องนี้รู้สึกว่านิยายเรื่องนี้มีครบทุกรสเลยนะคะถ้าใครสนใจยังไงก็ติดตามฟังเรื่องคร่าวๆได้ดังนี้นายเอกของเรานะคะชื่อว่าวิชาอายุ22ปีนะคะมีอาชีพรับทำบัญชีนะคะแล้วก็เลี้ยงเป็ดโดยวิชาเนี่ยก็อาศัยอยู่กับแม่แค่2คนส่วนพระเอกของเรานะคะก็ชื่อว่านิวัฒน์นะคะโดยนิวัฒน์นะคะอายุ28ปีนะคะเป็นลูกของกำนันผู้ใหญ่บ้านโดยพระเอกของเรานะคะก็คือเรียนจบมหาวิทยาลัยนะคะแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ตัดสินใจกลับมาดูแลไร่นาที่บ้านนะคะเพราะว่าไร่นาที่บ้านของพระเอกคือมีเป็นร้อยไร่ทีนี้ทั้งพระเอกและนายเอกก็คือแต่ก่อนเนี่ยสนิทกันมากรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กนะคะเพราะว่าบ้านก็คืออยู่ติดกันเลยแต่พอโตขึ้นมานะคะความสัมพันธ์ก็ค่อยๆห่างกันไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าคือวิชาเนี่ยพอในช่วงวัยรุ่นน่ะมารู้ตัวเองว่าเขาชอบนิวัฒน์มากกว่าพี่ชายคนนึงและเขาไม่อยากให้นิวัฒน์รู้ความลับอันนี้ดังนั้นนะคะวิชาก็เลยเลือกที่จะหลบหน้านิวัฒน์แน่นอนว่านิวัฒน์ก็คือไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่มันถึงได้เป็นแบบนี้นะคะทั้งที่แต่ก่อนเขาทั้งสองคนก็คือสนิทกันมากไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดนะคะดังนั้นเนี่ยหลังจากที่นิวัฒน์เนี่ยกลับมาที่ต่างจังหวัดแล้วนะคะนิวัฒน์ก็คือพยายามอยากที่จะรู้ความจริงว่าอะไรเกิดขึ้นโดยในนิยายนะคะก็จะมีฉากฟินๆเยอะมากนะคะในช่วงที่พระเอกพยายามไปสืบให้รู้ความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะก็จะมีฉากที่แบบนายเอกแบบเมานะคะแล้วแบบเข้าไปอ้อนนิวัฒน์เนาะแล้วก็จะมีฉากแบบที่คนทั้งคู่จูบกันเอาเป็นว่านะคะเหตุการณ์ต่างๆพวกนี้ก็คือทำให้นิวัฒน์ก็คือรู้ความลับของวิชาเข้านะคะคือนิวัฒน์เนี่ยรู้ว่าวิชาชอบเขาโดยที่คิดกับเขามากกว่าพี่ชายข้างบ้านวันหนึ่งนะคะวิชานะคะหรือนายเอกของเราก็บังเอิญไปรู้จักกับเกษตรอำเภอนะคะซึ่งชื่อว่ายงยุทธคนทั้งคู่นะคะก็คือมีโอกาสได้คุยกันนะคะแล้วก็ทำให้รู้ว่าเฮ้ยพวกเขานะคะมีเรื่องหลายเรื่องที่ชอบเหมือนกันนะคะเลยทำให้คนทั้งคู่ก็คือแบบสนิทกันเร็วมากจนหลายวันต่อมานะคะนิวัฒน์ก็คือไปเห็นว่าวิชาไปสนิทกับเกษตรอำเภอนะคะสนิทแบบมากๆนะคะทั้งที่ปกติวิชาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยสนิทกับคนอื่นง่ายๆและนั่นนะคะก็เลยทำให้พระเอกของเรานะคะนิวัฒน์ก็คือรู้สึกหงุดหงิดมากตัดกลับมาทางฝั่งของนายเอกนะคะวิชาก็คือรู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ควรที่จะไปสนิทกับนิวัฒน์นะคะคือการที่นิวัฒน์พยายามเข้าหาเขาทำให้วิชาไม่สบายใจนะคะเพราะวิชากลัวว่าความลับของเขาเนี่ยจะเปิดเผยวิชาเลยเลือกที่จะหนีหน้านิวัฒน์นะคะแบบเป็นเดือนซึ่งการกระทำเหล่านั้นนะคะทำให้แบบนิวัฒน์คือไม่พอใจสุดๆนะคะและยิ่งนิวัฒน์ไปเห็นว่าวิชาแบบไปสนิทกับยงยุทธแทนนะคะก็คือแบบไม่พอใจมากๆนิวัฒน์นะคะก็เลยตัดสินใจแบบไปหาวิชาที่บ้านนะคะเพื่อที่จะคุยกันแต่ทีนี้นะคะคือคุยกันแบบไม่รู้เรื่องนะทุกคนก็กลายเป็นว่าคนทั้งคู่ก็ทะเลาะกันใหญ่มากเพราะว่านิวัฒน์นะคะดันเผลอไปพูดไม่ดีกับวิชาเข้านะคะการทะเลาะกันครั้งนี้นะคะก็เลยทำให้วิชาแบบเดินหันหลังหนีนิวัฒน์ไปเลยหลังจากวันนั้นนะคะนิวัฒน์ก็คือเสียใจมากนะที่ตัวเองพูดจาแบบเหมือนไม่คิดนะคะนิวัฒน์ก็คือหลังจากไม่ได้เจอวิชามาเป็นเดือนๆนะก็แบบคือได้แต่คิดทบทวนความรู้สึกตัวเองนะคะแต่ก็ยังรู้สึกแบบสับสนอยู่รู้สึกว่าเฮ้ยวิชาก็คือเป็นคนที่มีความสำคัญกับเขานะคะแต่ก็ยังไม่รู้ใจตัวเองอยู่ดีเนาะคือทีนี้พอพระเอกของเรานะคะไม่ได้เจอวิชาแบบเป็นเดือนๆก็ทนไม่ไหวนะจนต้องแบบออกอุบายนะคะหลอกล่อให้นายเอกมาเจอตัวเองที่บ้านท้ายสวนและในวันนั้นนะคะนิวัฒน์ก็ขอโทษวิชานะคะสำหรับเรื่องที่เขาพูดไม่ดีนะคะนอกจากนั้นนิวัฒน์ก็คือยังสารภาพไปอีกว่าเขาก็คือยังรู้สึกแบบเหมือนสับสนในความรู้สึกของตัวเองแต่เขานะคะก็คืออยากจะขอร้องให้วิชาไม่เลิกชอบเขานะคะรวมถึงไม่ให้วิชาแบบไปสนิทสนมกับคนอื่นอีก
หลังจากปรับความเข้าใจกันนะคะความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ไม่กี่วันต่อมานะคะคือในหมู่บ้านเนี่ยก็เผอิญมีโรคระบาดในสัตว์ปีกเกิดขึ้นทีนี้เนื่องจากบ้านของวิชาเลี้ยงเป็ดนะคะแล้วก็แน่นอนว่าคือเป็ดก็ติดโรคระบาดไปด้วยจนทำให้เป็ดของบ้านวิชาเนี่ยก็คือต้องถูกฆ่าทิ้งทั้งหมดวิชาก็รู้สึกเสียใจมากนะคะเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเลี้ยงเป็ดพวกนี้มากับมือนะคะในคืนที่เป็ดของเขาต้องถูกฆ่านะคะวิชาก็คือแบบหนีออกมาอยู่ที่บ้านท้ายสวนกับนิวัฒน์นะเพราะทำใจไม่ได้ที่จะต้องเห็นเป็ดตัวเองโดนฆ่าทั้งหมดในคืนนั้นวิชาก็คือแบบร้องไห้นะคะแล้วก็คือแบบซึมมากนะคะนิวัฒน์ก็คือแบบเข้าไปปลอบและในคืนนั้นนะคะอาจจะเพราะว่าวิชาก็คือจิตใจบอบบางนะคะและนิวัฒน์ก็คืออยู่ปลอบพอดีรวมทั้งแบบฟ้าฝนก็คือแบบเป็นใจนะคะเอาเป็นว่าคนทั้งคู่นะคะก็จบกันที่มี NC แซบๆหลังจากที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันนะคะนิวัฒน์ก็คือรู้ใจตัวเองแล้วนะคะว่าคือเขาชอบวิชาจริงๆพอมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยชอบวิชาจริงๆนะคะนิวัฒน์ก็ตัดสินใจบอกความรู้สึกของตัวเองนะคะบอกว่าเขาชอบวิชานะคะแล้วก็ขอโอกาสให้คนทั้งคู่ได้คบกันในนิยายนะคะหลังจากนี้ก็คือจะเป็นช่วงที่แบบพระเอกแบบมาตามดูแลนายเอกแบบอย่างดีนะคะก็จะเป็นช่วงแบบหวานๆยังไงก็ตามนะคะในนิยายแน่นอนว่ามันก็จะต้องมีบททดสอบความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่นะคะซึ่งในหลายๆเรื่องคนทั้งคู่ก็คือสามารถผ่านไปได้ด้วยดีนะคะแต่บททดสอบความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ที่แบบหนักที่สุดนะคะก็จะเป็นเรื่องของครอบครัวเนื่องจากวิชาและนิวัฒน์เนี่ยก็คืออยู่ในชนบทเล็กๆนะคะการชอบกันของเพศเดียวกันเนี่ยก็คือยังไม่เป็นที่ยอมรับและวันหนึ่งนะคะแม่ของวิชาก็มารู้ความจริงเข้าว่าลูกชายของเขานะคะก็คือรักกับนิวัฒน์แม่ของวิชานะคะพอได้รู้ความจริงก็คืออยากจะให้คนทั้งคู่เนี่ยยุติความสัมพันธ์กันนะคะเพราะคิดว่าวิชาเนี่ยกำลังหลงผิดและเนื่องจากวิชาก็คือเหลือคุณแม่อยู่คนเดียวนะคะวิชาก็คืออยากจะทำให้แม่สบายใจวิชาก็เลยพยายามนะคะที่จะยุติความสัมพันธ์กับนิวัฒน์แต่การทำแบบนั้นนะคะเป็นการแบบฝืนจิตใจตัวเองนะคะคือวิชาเนี่ยก็คือไม่มีความสุขเลยวิชาก็คือแบบผอมลงเรื่อยๆนะคะแล้วก็หยุดที่จะแบบพูดคุยเล่นกับคนอื่นทีนี้เหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะก็คือเกิดขึ้นวันหนึ่งในขณะที่วิชาเนี่ยกำลังไปทำงานนะคะวิชาก็คือแบบโดนรถชนนะคะจนต้องเข้ารับรักษาตัวที่โรงพยาบาลแม่ของวิชาพอได้รู้ข่าวก็คือแบบตกใจมากทำอะไรไม่ถูกเลยนะคะแล้วเขาก็คือเหลือกันสองแม่ลูกก็ไม่รู้ว่าจะหันไปพึ่งใครนิวัฒน์นะคะก็เลยตัดสินใจแบบเข้าไปช่วยจัดการทุกอย่างนะคะเพราะว่าบ้านของนิวัฒน์กับบ้านของวิชาคือแบบรู้ว่าติดกันสนิทกันมาตั้งแต่เด็กๆตลอดเวลานะคะที่วิชาอยู่ในห้องผ่าตัดนะคะนิวัฒน์ก็คือแบบเหมือนนั่งคิดทบทวนแบบชีวิตนะคะแล้วก็คือรู้ได้เลยว่าเฮ้ยชีวิตมันแบบสั้นมากนะคะเขามั่นใจในตัวเองแล้วนะคะว่าเขาอยากที่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่นะคะกับวิชาครั้งนี้ก็คือโชคดีที่วิชาไม่เป็นอะไรนะคะแต่ไม่รู้ว่าครั้งหน้าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่วิชาออกจากห้องผ่าตัดนะคะนิวัฒน์ก็คือมาดูแลแบบมาหาทุกวันนะคะนิวัฒน์ก็คือตัดสินใจบอกรักวิชานะคะแล้วก็วิชาก็คือบอกรักเขาเช่นกันแม่ของวิชานะคะก็คือแอบมาได้ยินนะคะมาได้เห็นการกระทำของคนทั้งคู่นะคะซึ่งนั่นก็คือทำให้แม่ก็คือแบบเริ่มใจอ่อนวันหนึ่งนะคะแม่ของวิชาก็คือตัดสินใจแบบพูดเปิดอกกับนิวัฒน์นะคะคือแม่ของวิชาก็คืออยากให้คนทั้งคู่หยุดความสัมพันธ์นะคะเพราะว่าสังคมบ้านนอกมันเป็นสังคมที่แบบเล็กมากนะคะแล้วเขาก็คือกลัวว่าลูกทั้งสองคนคือจะโดนแบบพูดจาไม่ดีนะคะโดนคนในสังคมเล็กๆนั้นแบบไม่ยอมรับแต่พระเอกของเรานะคะก็คือยืนยันนะคะว่าเขาก็คืออยากที่จะดูแลวิชาตลอดไปนะคะและนิวัฒน์ก็คือบอกว่าเขารักวิชานะคะแล้ววิชาก็คือรักเขาและเขาก็คือแบบเหมือนแบบไม่ได้แคร์นะคะว่าคนอื่นที่ไม่ใช่คนในครอบครัวจะคิดยังไงเพราะสุดท้ายแล้วนะคะในวันที่เราไม่มีใครนะคะในวันที่เราเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรนะคะ
คนข้างนอกก็คือไม่ได้มาสนใจเราอยู่ดีนิวัฒน์นะคะยืนยันว่าเขาเห็นแม่ของวิชากับวิชานะคะเป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะคะและเขาก็ยืนยันกับแม่ของวิชาว่าเขาต้องการที่จะดูแลวิชาตลอดไปอย่างไรก็ตามนะคะถึงแม้ว่าสุดท้ายผู้ใหญ่ทั้งสองบ้านจะรู้ถึงความสัมพันธ์นะคะแล้วก็แอบไม่ค่อยเห็นด้วยนะแต่นิวัฒน์ก็คือใช้ความแบบนิ่งสงบทุกอย่างทุกคนคือนิวัฒน์ก็คือใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะคะใช้ชีวิตเงียบๆคอยดูแลวิชาไปตลอดนะคะเป็นเวลาแบบหลายปีจนสุดท้ายนะคะเหมือนทางบ้านของคนทั้งคู่ก็คือแบบยอมรับในความสัมพันธ์เนี้ยไปเองและยิ่งในปีที่5ของความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่นะวิชาและนิวัฒน์ก็คือไปรับเลี้ยงเด็กกำพร้านะคะเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเลยทำให้กลายเป็นว่าบ้านทั้งสองบ้านก็คือมีหลานไปโดยปริยายนะคะและครอบครัวของคนทั้งคู่ก็คือแบบไม่ได้ขัดขวางความรักครั้งนี้อีกต่อไปและคนทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาและนั่นนะคะก็คือเรื่องย่อคร่าวๆนะคะของเรื่องในน้ำมีปลาในน้ำมีคุณนะคะโดยสรุปนะคะนิยายเรื่องนี้ก็คือแบบสนุกนะคะคือมีครบทุกรสเลยนะคะมีทั้งช่วงเวลาที่แบบเฮ้ยหวานๆแบบคอยจีบกันนะคะมีทั้งช่วงเวลาที่แบบเฮ้ยทะเลาะไม่เข้าใจกันนะคะรวมถึงมีช่วงเวลาที่แบบเฮ้ยแบบซึ้งกินใจนะคะมีเรื่องครอบครัวมีเรื่องของแบบวัฒนธรรมแบบความผูกพันกันในชนบทอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครมองหานิยายที่เซตติ้งไม่ได้อยู่ในเมืองนะคะแล้วก็ชอบอ่านเรื่องราวความรักในชนบทนะคะนิยายเรื่องนี้ก็คือไม่ควรพลาดยังไงวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย